คลิปวิดีโอคลิปนี้ครับจะทำให้คุณเท่าทันคนในทุกสถานการณ์ผมกำลังพูดถึงหนังสือเล่มนี้ครับฉลาดทันคนในทุกสถานการณ์ต้องยอมรับว่าในยุคสมัยใหม่ใครที่มีความสามารถในการเท่าทันคนเขาจะได้เปรียบหลายอย่างมากครับการเจรจาการต่อรอง การมีอิทธิพลที่เหนือกว่าเพราะรู้ว่าอะไรอาจจะเกิดขึ้นก่อนนี่คือความสำคัญในการเข้าใจคนครับและโดยเฉพาะเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณต้องการประสบความสำเร็จคุณอาจจะได้เป็นผู้นำทักษะนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรามาตั้งคำถามกันก่อนครับหากเราจะสื่อสารกับใครแล้วต้องการรู้ intention หรือความต้องการที่แท้จริงของอีกฝ่ายเราจะรู้ได้อย่างไร1อาจจะเป็นการถามใช่ไหมครับนอกจากการถามมีอะไรอีกการสังเกตแบบไหนเราถึงจะรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่โดยที่เราไม่ต้องบอกนี่แหละครับคือวัตถุประสงค์ที่หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นมาในเอพิโซดนี้ทุกท่านจะเป็นคนที่ทันคนผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to the Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับผมเองก็มีโอกาสได้ทำหนังสือจิตวิทยาไว้หลายเล่มมากเลยตั้งแต่ FBI จิตวิทยาขั้นสุดหรือhow to get people do anything ซึ่งผมชอบเรื่องราวเหล่านี้ผมว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญในการมีชีวิตครับคุณผู้ฟังผมจะมีประสบการณ์ในช่วงหนึ่งที่เจอเพื่อนร่วมงานแล้วกันที่เขาไม่เท่าทันคนเลยมันทำให้ผมเห็นเลยว่าเวลาเขาจะพูดหรือจะทำอะไรเขาจะเสียเปรียบมากเพราะทุกๆครั้งที่เขาพูดถึงแม้สิ่งที่เขาพูดจะเป็นความจริงหรือเป็นสิ่งที่เราควรฟังแต่พอวิธีการพูดมันผิดไทมิ่งหรือผิดช่วงเวลาสิ่งที่เขาพูดก็ไม่สามารถเข้าไปอยู่ในใจของอีกฝ่ายได้นี่คือสิ่งที่ผมได้พบเจอมาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการทันคนกันผมจะแบ่งออกเป็น2เฟสนะครับเราจะมาเริ่มที่เฟสที่1ก่อนการสังเกตคนเฟสที่1การฟังด้วยตาครับ Listen people's mind by your eyes ทำไมถึงต้องฟังคนด้วยตาหากเราต้องการเข้าใจคนใช่ไหมครับเราอาจจะต้องมีการสื่อสารกับเขาแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับถ้าคุณสื่อสารคนด้วยตาเป็นนะครับคุณไม่ต้องคุยกับเขาคุณก็รู้จักเขาได้คุณก็พอจะรู้ได้ว่าคนคนนั้นมีนิสัยใจคออย่างไรจะมีความรู้สึกในแต่ละสถานการณ์แบบไหนนี่คือความมหัศจรรย์ในการสังเกตคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าใน1วันสมองของเราใช้พลังงานไปถึง 20% ครับจากพลังงานทั้งหมดที่ร่างกายใช้ถึงแม้ว่าสมองของเราครับจะมีน้ำหนักเพียงแค่ 2% ของน้ำหนักตัวก็ตามยกตัวอย่างนะครับเวลาผมจะต้องนำบทเรียนหรือข้อสรุปมาถ่ายทอดในช่อง The Library บทเรียนเหล่านั้นครับผมจะต้องไปค้นคว้าหาข้อมูลแล้วก็ต้องคัดกรองเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมที่สุดมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านซึ่งงานเหล่านี้ครับใช้พลังงานสมองเยอะมากจริงๆการบำรุงหรือดูแลรักษาสมองจึงเป็นกิจวัตรที่ผมจะต้องทำในทุกๆวันและตัวเลือกที่ผมใช้ก็คือโอเมก้า3ครับโอเมก้า3ครับมีความสามารถในการบำรุงรักษาสมองของเราและที่สำคัญก็คือร่างกายสร้างเองไม่ได้ครับต้องรับออกมาจากแหล่งอาหารภายนอกเท่านั้นดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดที่ผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือโอเมก้า3 Norway Daily จากแบรนด์ Clarity ครับซึ่งแบรนด์นี้อยู่คู่ช่องเรามานานแสนนาน Clarity ครับเป็นแบรนด์น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมครับซึ่งเขาคิดค้นสูตรจากปลาทะเลน้ำลึกในประเทศนอร์เวย์ปราศจากสารปนเปื้อนและที่สำคัญซอฟต์เจลของเขานะครับรับประทานง่ายมากแทบไม่มีกลิ่นเลยซึ่งเราต่างเป็นนักเรียนรู้ตัวผมก็ชื่นชอบการพัฒนาตัวเองเหมือนกับทุกท่านและตัวผมครับมีแบรนด์ Clarity ที่คอยดูแลสมองผมในทุกๆวันนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแบรนด์ Clarity จึงเหมาะสมและควรค่าในการเป็นส่วนหนึ่งกับเส้นทางของพวกเราหากต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.clarity.asia/librarybrain ครับหรือจะคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับดูแลสมองกันด้วยนะครับเพราะผมเองก็ใช้แบรนด์ Clarity ในทุกวันเหมือนกันผมจะมาเริ่มที่ข้อที่1การฟังด้วยตานะครับ Notice what people didn't say สังเกตในสิ่งที่คนไม่ได้เอ่ยคืออะไรครับ
ภาษากายครับคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับผมจะเคยบอกว่าหากคุณต้องการสังเกตคนตาต้องดูหูต้องฟังและคุณอาจจะได้ข้อมูลมาโดยที่คุณไม่ต้องถามเลยในช่วงก่อนหน้านี้ผมได้ทำเวิร์กช็อปกับทีมงานนะครับการฟังนะครับการสื่อสารแบบ Input หรือเรารับสารเข้ามาจะมีอยู่3ระดับเริ่มที่ระดับ0ระดับ0ก็คือไม่ได้ฟังอะไรเลยระดับ1เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาระดับ2ฟังแล้วพอจะเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายกับระดับที่3คือการฟังแล้วเข้าใจ need ครับเข้าใจ intention หรือความต้องการที่แท้จริงของอีกฝ่ายได้การฟังมันจะมีหลายระดับมากเลยคุณสามารถฟังและก็สังเกตไปด้วยซึ่งระดับที่2กับระดับที่3จะฟังด้วยหูเพียงอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับต้องฟังด้วยตาการฟังด้วยตาในที่นี้ครับหากผมเอาพื้นฐานที่เป็นเบสิกที่สุดเลยสีหน้าในตอนนั้นเขาเป็นแบบไหนระหว่างที่เขาปฏิสัมพันธ์กับเราเขามองหน้าเราหรือเปล่าหรือเขามองไปทางอื่นถ้ามีหลักการพื้นฐานในการสังเกตคนนะครับสมมติคุณผู้ฟังกำลังปฏิสัมพันธ์กับใครอยู่แล้วคุณคุยไปคุยมาเขามองไปที่ทางออกตลอดเลยคุณผู้ฟังพอจะเดาได้ไหมครับตอนนั้นเขารู้สึกอย่างไรเขาอาจกำลังรู้สึกอึดอัดกับบทสนทนาเขาอาจต้องการที่จะเดินออกไปหรือมีงานอะไรก็ได้หากเราเท่าทันตรงนี้ครับสมมุติผมไปคุยกับใครแล้วรู้สึกว่าอีกฝ่ายจ้องไปที่ทางออกตลอดเลยผมอาจจะถามเขาผมเห็นคุณมองไปที่ทางออกตลอดเห็นมีธุระอะไรต้องรีบไปหรือเปล่าครับเห็นไหมครับถ้าผมเท่าทันตรงนี้อีกฝ่ายก็จะรู้สึกอาจจะรู้สึกสปาร์กกับผมรู้สึกประทับใจผมก็ได้เพราะผมรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่นั่นเองกับอีกส่วนหนึ่งเรื่องของการสังเกตด้วยตาบุคลิกของอีกฝ่ายหากอีกฝ่ายกำลังรู้สึกดีใจร่างกายของเขาจะแผ่ขยายมากขึ้นแต่หากอีกฝ่ายร่างกายเขาหดตัวหรืออยู่ในท่าที่ดูไม่ค่อยสบายใจผมก็อาจจะพอประมาณการได้ว่าเขากำลังเครียดหรือวิตกกังวลอะไรอยู่มันอาจจะไม่สามารถการันตีได้ว่าอีกฝ่ายกำลังรู้สึกอะไร 100% แต่สิ่งที่เขาทำแล้วมันดูผิดปกติจากสิ่งที่เขาเคยเป็นนั่นแหละครับผมจะสามารถเดาได้ด้วยการมองนั่นเองฉะนั้นทุกๆครั้งนะครับเวลาปฏิสัมพันธ์กับใครแล้วต้องการเข้าใจให้ลึกซึ้งตาครับใช้ตาอาวุธตรงนี้มันทรงพลังมากแต่ผมว่าส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการสังเกตคนด้วยตานะครับถ้าคุณตั้งใจสังเกตคุณผู้ฟังจะรู้ได้เองว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่โดยที่อาจจะไม่ต้องเรียนเลยเพราะเรื่องแบบนี้มันรับรู้กันได้โดยสัญชาตญาณครับข้อที่2 notice how they walk สังเกตท่าเดินของคนครับผมชอบส่วนหนึ่งที่เขาเขียนเอาไว้ก็คือถ้าคุณสังเกตท่าเดินของคนนะครับคุณอาจจะรู้จักคนคนหนึ่งได้จากการที่เขาอยู่อีก100 เมตรนู่นเลยถ้าคุณดูท่าเดินเป็นซึ่งตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้คุณผู้ฟังได้เรียบเรียงไปด้วยกันข้อแรกครับการเดินเอามือไพร่หลังการเดินเอามือไพร่หลังอาจมีความหมายว่าเขากำลังใช้ความคิดอยู่เขาอาจกำลังมีปัญหากลุ้มใจความคิดของเขาอาจจะดำเนินไปเรื่อยๆตามช่วงที่ก้าวออกไปหรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนชอบวางอำนาจก็ได้หากเขาเดินไขว้หลังโดยที่ไม่ได้คิดอะไรซึ่งตรงนี้ก็พอจะประมาณการได้คร่าวๆนะครับหากผมเห็นใครเดินไขว้หลังมาแต่ไกลเลยเครียดอยู่หรือเปล่าหรือปกติเขาชอบเป็นคนวางอำนาจชอบวางมาดผมพอจะเริ่มเดาได้บางส่วนพอจะคาดคะเนได้เห็นไหมครับเดินเบาๆครับแบบที่2คนที่ชอบเดินเบาๆหากคุณผู้ฟังเห็นใครที่เดินแล้วเสียงเบามากเลยเดินขึ้นบันไดก็ค่อยๆเดินแล้วเงียบนะครับมันจะมีความหมายแบบนี้มันจะเป็นท่วงทำนองของบทเพลงไพเราะเมื่อคุณเห็นคนค่อยๆเดินครับเดินช้าๆเหมือนเดินอยู่บนปุยนุ่นเขาอาจจะเป็นคนสบายๆไม่รีบเร่งนั่นเพราะอารมณ์แจ่มใสที่ถูกถ่ายทอดลงสู่ปลายเท้าที่เดินของเขามันกระจายออกมาให้คุณรับรู้พูดง่ายๆก็คือถ้าใครเป็นคนเดินเบาๆเดินเงียบๆเขาอาจจะเป็นคนสบายใจหรือเขากำลังอารมณ์ดีอยู่ก็ได้ครับแบบที่3ครับเดินล้วงกระเป๋าคุณผู้ฟังเคยเห็นใครเดินล้วงกระเป๋าไหมครับเขาบอกว่าคนที่เดินแล้วเอามือล้วงกระเป๋าจนติดเป็นนิสัยแสดงว่าเป็นคนชอบทำตัวลึกลับไม่ค่อยสนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้างสักเท่าไหร่นักบางครั้งคุณอาจต้องระมัดระวังคนกลุ่มนี้ไว้บ้างครับอย่าลืมนะครับไม่ได้การันตี 100% แต่พอจะคาดคะเนได้ถามว่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมเวลาผมเห็นคนเดินเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงส่วนมากจะเป็นคนลึกลับอันนี้จริงครับจะไม่ค่อยสนใจโลกภายนอกสักเท่าไหร่นักกรณีที่เอามือล้วง2 มือนะครับแต่ถ้าล้วงมือเดียวอาจจะเป็นคนสบายๆง่ายๆก็ได้แบบที่4ครับเดินแกว่งแขนด้วยท่าทีที่สง่างามอันนี้แทบจะเป็นภาษาที่ตรงตัวและเป็นภาษาที่เราควรสร้างด้วยเป็นคนที่ผึ่งผายมีความมั่นคงเขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงฉะนั้นหากคุณผู้ฟังอยากเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง
ลองเปลี่ยนท่าเดินแล้วคุณอาจจะกลายเป็นแบบนั้นเลยก็ได้เดินให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงแล้วก็แกว่งแขนอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับข้อต่อไปครับเดินช้าๆและไหล่ห่อคุณผู้ฟังลองทายดูครับเขาอาจจะเป็นคนหดหู่ใจหรือเขากำลังรู้สึกเศร้าส้อยอยู่ด้วยการเดินแบบช้าๆแต่ไหล่กลับห่อลงราวกับคนสิ้นหวังแล้วในทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมครับเพียงแค่ท่าเดินนะครับบ่งบอกอะไรเยอะมากคือผมสารภาพเลยว่าทุกๆครั้งเวลาผมไปนอกสถานที่นะครับเวลาผมไปเที่ยวโดยเฉพาะต่างประเทศผมจะชอบดูบุคลิกคนเพราะมันทำให้ผมเห็นว่าในแต่ละเขตในแต่ละดินแดนแต่ละคนมีบุคลิกท่าทางเป็นอย่างไรมันทำให้ผมพอสามารถคาดคะเนได้ว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ในที่อย่างนั้นมีนิสัยใจคออย่างไรผ่านท่าเดินทีนี้แหละครับผมจะไม่ได้จับโทรศัพท์แล้วครับผมจะสังเกตท่าเดินคนแบบเนียนๆนะครับไม่ได้จ้องขนาดนั้นคุณผู้ฟังลองเอาไปใช้ดูได้ครับเวลาไปอยู่นอกสถานที่ลองดูบุคลิกคนเอาข้อที่3ท่านั่งครับเราจะมาถึงบทเรียนนี้แล้วนะครับ notice how they sit ท่านั่งบ่งบอกอะไรหลายอย่างมากคุณผู้ฟังลองคิดดูครับว่าเวลาเราคุยกับใครก็ตามมีท่านั่งอะไรบ้างที่คุณจะพบเจอได้บ่อยๆนั่งวางเท้าแนบสนิทกับพื้นนั่งไขว่ห้างนั่งไขว่ห้างแบบไม่ได้ไขว่แบบ 100% แบบนี้มันก็จะมีหลายแบบใช่ไหมครับบางคนก็จะนั่งเอนไปเลยบางคนก็จะนั่งเอามือไพล่คอมันจะมีหลายแบบมากแต่คุณผู้ฟังใช่ไหมครับท่านั่งบอกอะไรได้เยอะกว่าที่เราคิดเดี๋ยวผมจะเอาบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพนะครับส่วนเรื่องของท่านั่งมันจะบอกอะไรหลายอย่างข้อที่1คนที่นั่งแล้ววางเท้าบนโต๊ะอันนี้ถ้าเป็นวัฒนธรรมไทยก็อาจจะไม่ค่อยเจอใช่ไหมครับเพราะเรามองว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมแต่ในวัฒนธรรมตะวันตกนะครับถ้าทุกท่านได้ดูหนังเกี่ยวกับเรื่องของผู้บริหารเกี่ยวกับผู้นำเราจะเห็นภาพผู้นำนั่งแล้วก็เอาเท้าวางบนโต๊ะคุณผู้ฟังลองทายดูครับมีความหมายว่าอะไรมันอาจจะมีความหมายว่าตัวตนของคนคนนั้นคือคนที่ต้องการอยู่เหนือคนอื่นและเขารู้ว่าตัวเองมีอำนาจเหนือคนที่อยู่รายล้อมตัวเขาเพราะถ้าคุณไม่ได้มีอำนาจถ้าคุณไม่ได้มีสถานะทางสังคมที่เหนือกว่าคุณไม่กล้านั่งแล้วเอาเท้ายกขึ้นไปบนโต๊ะแน่ๆโดยเฉพาะถ้ามีคนอยู่รอบๆเรานะครับซึ่งถ้าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมจริงๆยังไม่เคยเจอนะครับแต่ถ้าไปทำงานกับฝั่งตะวันตกผมอาจจะมีโอกาสได้เจอก็ได้ประเภทที่2ครับนั่งไขว้ข้อเท้าผมว่าอันนี้บอกอะไรได้เยอะมากการนั่งไขว้ข้อเท้านะครับคุณผู้ฟังลองนั่งดูก็ได้หากคุณเห็นคนนั่งไขว้ข้อเท้าบางครั้งเขาอาจบีบมือของตัวเองไปด้วยขอให้คุณการันตีได้เลยว่าเขากำลังตกอยู่ในสภาพอารมณ์หวาดหวั่นไม่มั่นคงหรือกำลังวิตกกังวลกับเรื่องบางเรื่องอยู่และการที่เขาเอามือมากุมแบบนี้คือการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองคือพยายามสร้างขึ้นมาการนั่งไขว้เท้าครับมันจะเป็นการนั่งที่เท้าไม่ได้สัมผัสอยู่กับพื้นแบบเต็มที่ผมสังเกตตัวเองเวลาผมคิดวิตกกังวลผมก็จะชอบนั่งไขว้เท้าผมว่ามันเป็นภาษากายที่โปรแกรมมาให้มนุษย์เราทำแบบนี้เลยเวลาเราเครียดนะครับเราจะนั่งจิกเท้านั่นเองแบบที่3ครับนั่งบนขอบเก้าอี้นั่งไม่เต็มเก้าอี้นั่นเองคนที่ชอบนั่งบนขอบเก้าอี้เขาเป็นคนประเภทที่มีความหนักแน่นและมั่นคงครับหากเขาคิดหรือจะตัดสินใจทำอะไรแล้วเขาจะตั้งใจและเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นดูผมเป็นตัวอย่างครับตอนนี้ผมนั่งครึ่งเก้าอี้ครับไม่ใช่อะไรครับมันต้องนั่งหลังตรงเพราะทำพอดแคสต์ผมนั่งเอนไม่ได้นั่นเองแต่ทุกๆครั้งสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือเวลานั่งไม่เต็มเก้าอี้ตัวผมจะนั่งหลังตรงโดยอัตโนมัติและถ้าใครก็ตามนะครับเป็นคนที่ชอบนั่งเก้าอี้ไม่เต็มก้นเขาจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตรงนี้พอคาดคะเนได้แบบต่อไปครับนั่งพาดขาบนพนักเก้าอี้อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเจอสำหรับคนแบบนี้ครับเป็นคนบุคลิกเปิดเผยมีน้ำใจและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแต่ปัญหาคือคนกลุ่มนี้จะไม่ค่อยคิดถึงคนอื่นจะดื้อพอประมาณครับเพราะอันนี้ผมว่าเป็นภาพสะท้อนได้ชัดดีเวลาเรานั่งกับใครแล้วเอาเท้าพาดเก้าอี้คนที่ไม่ได้มีสถานะสังคมสูงกว่าก็จะไม่ค่อยทำครับเขาก็จะนั่งปกตินั่นเองต่อไปครับนั่งไขว่ห้างอันนี้จะเป็นภาษากายที่ทุกท่านมีโอกาสเจอบ่อยมากในการสัมภาษณ์งานในการคุยข่าวเดี๋ยวนี้เราจะเห็นคนนั่งไขว่ห้างกันเยอะมากขึ้นเรามาดูกันครับว่าในแง่วิทยาศาสตร์เขาพูดว่าอย่างไรจากสถิติครับพบว่าคนที่นั่งไขว่ห้างเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งทำงานเก่งแน่วแน่และไม่วอกแวกโดยเฉพาะในขั้นตอนของการเจรจาธุรกิจเมื่อไหร่ที่คน2คนเปลี่ยนจากท่านั่งธรรมดาเป็นไขว่ห้างมันอาจมีความหมายว่าพวกเขากำลังเริ่มต่อสู้หรือวางเชิงซึ่งกันและกันเพื่อช่วงชิงชัยชนะด้านความรู้สึกครับ
ผมว่าอันนี้จริงครับเวลาผมไปเจรจางานที่สำคัญนะครับผมจะเห็นคนส่วนใหญ่นั่งไขว่ห้างกับผมนะครับแต่ผมจะไม่ชอบนั่งไขว่ห้างติดขาครับขาใหญ่ไม่ใช่อะไรคือแต่ยอมรับว่าในการนั่งไขว่ห้างอีกฝ่ายจะรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นอันนี้ผมสังเกตเห็นได้ชัดเอาละครับผมให้พื้นฐานในเรื่องของการสังเกตคนด้านของการเดินการนั่งจริงๆการยืนกับการเดินสามารถสังเกตได้พอๆกันนะครับข้อที่สี่คือการจับมือครับโอ้อันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ทรงพลังมากผมมีโอกาสได้คุยกับชาวต่างชาติเยอะครับโดยเฉพาะฝั่งยุโรปเวลาจะปฏิสัมพันธ์กันก็จะจับมือใช่ไหมครับผมสังเกตได้เลยว่าใครที่จับมือเก่งผมจะรู้สึกไว้ใจเขาจับมือได้ดีนะครับกับอีกคนหนึ่งที่จับมือมันแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจับผมจะรู้สึกไม่ดีกับเขาเลยซึ่งผมว่ามันทรงพลังมากถ้าคุณผู้ฟังไม่รู้สิ่งนี้นะครับแล้วไปเผลอจับมือผิดวิธีคุณอาจจะโดนอีกฝ่ายไม่ชอบโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นมาเรียนรู้บทนี้กันครับเมื่อคุณและเขาจับมือกันคุณจะรู้จักคนคนนั้นมากขึ้นเพราะการจับมือจะทำให้คุณสัมผัสถึงจิตใจอีกฝ่ายได้ระดับหนึ่งข้อแรกครับเป็นข้อที่สำคัญมากความแรงของการจับมือครับถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้เช็คแฮนด์กับชาวต่างชาตินะครับคนที่คุณจะรู้สึกว่าจริงใจด้วยเขาจะจับมือแน่นกับอีกคนนึงถ้าคุณไปจับมือกับเขาแล้วเขาทำมืออ่อนๆหรือไม่ได้ตั้งใจจับคุณจะรู้สึกถึงความไม่จริงใจบางอย่างเกิดขึ้นมาดูตรงนี้น้ำหนักมือหรือความแรงระหว่างที่เขาจับมือคุณแล้วบีบมันบ่งบอกถึงนิสัยของคนได้เยอะมากมาดูกันว่ามีประเภทไหนบ้างข้อที่หนึ่งครับจับแล้วบีบแรงๆหากเขาจับมือคุณแรงแสดงว่าเขาเป็นคนที่มีความ alert หรือตื่นตัวมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงและเขามีความเป็นผู้นำสูงพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณพบเจอกับใครแล้วเขาจับมือคุณหนักแน่นไม่ได้บีบจนปวดนะครับอันนั้นแหละครับเขาเป็นคนที่ไว้ใจและเชื่อใจได้ข้อที่สองจับมือแล้วบีบเบาๆครับบีบเบาๆคนแบบนี้จับมือด้วยความนุ่มนวลบีบเบาๆเขาคนนั้นอาจมีความอ่อนแออยู่และกำลังขาดความมั่นใจเป็นคนขี้ขลาดอันนี้แม่นครับเพราะใครก็ตามที่เวลาผมไปจับมือด้วยแล้วเขาทำมือหลวมๆไม่ได้จับแน่นเขาจะเป็นคนที่ตามที่หนังสือเล่มนี้บอกเลยครับแบบที่3ครับจับมือพร้อมจ้องตาอันนี้เป็นเสน่ห์ที่เราควรทำครับน้ำหนักมือที่เขาจับมือคุณไม่ได้หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปเป็นน้ำหนักที่พอดีแต่ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นและเขาจ้องตากับคุณด้วยแสดงว่าเขาเป็นคนที่มีความจริงใจมากคนหนึ่งครับเขาเป็นคนที่มีเหตุผลคุณจะสามารถการันตีได้ระดับหนึ่งครับว่าเขาควรจะเป็นมิตรภาพที่ดีของคุณได้ข้อต่อไปครับเขาจับมือคุณนานมากอันนี้จะมีความน่าสงสัยอยู่เล็กน้อยครับคือต้องยอมรับว่าใครก็ตามที่จับมือคุณแล้วไม่ปล่อยเลยสักพักคุณจะเริ่มรู้สึกประหม่ามันมีความหมายแบบนี้ครับคนที่ชอบจับมือนานๆแล้วไม่ยอมปล่อยเขาเป็นคนที่โหยหาความอบอุ่นอยู่ไม่น้อยเลยเขาชอบอยู่กับผู้คนเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าตัวเองเหงาคุณผู้ฟังว่าแม่นไหมครับสำหรับมุมมองของผมนะครับแม่นครับคนที่จับมือใครนานๆถ้าย้อนกลับไปถึงวิถีชีวิตของเขาเขาจะรู้สึกเหงาอยู่ระดับหนึ่งครับข้อต่อไปครับเขาจับมือแล้วกดมือคุณลงมีความหมายว่าเขาต้องการที่จะสร้างอำนาจครอบงำคุณนั่นเองเขาจับมือคุณแล้วเขาก็กดมือคุณลงแบบนี้นะครับส่วนสุดท้ายครับจับมือแบบประกบมือครับอันนี้ผมเคยทำแล้วก็จริงๆเลิกทำไปแล้วเพราะรู้สึกว่ามันตีความหมายได้2แง่มุมสมมุติผมจับมือกับใครแล้วประกบมือนะครับในแง่มุมแรกก็คือหากคุณกับเขาเป็นคนที่รู้จักหรือสนิทกันอยู่แล้วเขาอาจต้องการที่จะใกล้ชิดและเป็นเพื่อนที่ดีของคุณแต่ในอีกแง่หนึ่งหากเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักคุณหรือไม่ได้สนิทด้วยมันอาจแสดงถึงความไม่จริงใจก็ได้คำถามก็คือแล้วเราควรจับมือแบบไหนถึงจะเป็นวิธีที่คิดว่าเพอร์เฟกต์ที่สุดไม่มีครับแล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละประเทศแต่ถ้าหากพูดถึงการจับมือที่เป็นสากลมากที่สุดจับมือบีบระดับหนึ่งครับให้พอดีกับอีกฝ่ายถ้าอีกฝ่ายบีบมือเบาอันนี้อาจจะช่วยอะไรไม่ได้นะครับแต่เราจะต้องบีบมืออีกฝ่ายระดับหนึ่งและเขย่าเล็กน้อยครับการเขย่าจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใสและอีกฝ่ายก็จะรู้สึกแบบนั้นด้วยและที่สำคัญจ้องตาครับมันจะมีอยู่ประมาณ3สเต็ปครับจับมือเขย่าแล้วก็จ้องตาเขาและอย่านานเกินไปเพราะมันจะกลายเป็นความรู้สึกประหม่านั่นเองเห็นไหมครับภาษากายบ่งบอกอะไรได้เยอะมากเลยแม้แต่เรื่องของการเช็คแฮนด์ที่หากพูดถึงวัฒนธรรมไทยบ้านเราจะไม่ค่อยได้ถูกสอนเราอาจจะไปพลาดตอนเจอกับฝั่งตะวันตกก็ได้จริงไหมครับฉะนั้นการรู้เรื่องนี้ได้เปรียบมากครับข้อที่5 notice how they feel สังเกตความรู้สึกคนผ่านสีหน้าครับอันนี้แหละครับเป็นภาษาสากลหรือบางทีเราอาจจะรู้มาอยู่ก่อนแล้ว
หากคุณตั้งใจสังเกตสีหน้าคน คุณจะพอทำนายได้ว่าเขาอาจจะรู้สึกอะไรสีหน้าครับจริงๆมันควบคุมได้ยากมากเวลาคุณโกรธเวลาคุณไม่พอใจเวลาคุณเศร้าผมสารภาพตามตรงว่าเวลาผมมีอารมณ์โกรธนะครับมันจะออกหน้าตลอดเลยแล้วมันคุมยากมากเวลาหงุดหงิดโอ้โหหน้าผมนี่จะมาก่อนเลยฉะนั้นการดูหน้าครับอาจจะพอการันตีได้ค่อนข้างแม่นยำแต่ถ้าผมกำลังอยู่ในสภาวะที่ปกติผมอาจจะปั้นหน้าของตัวเองได้บ้างคุณผู้ฟังน่าจะเคยมีโมเมนต์ที่เวลาคุณพ่อคุณแม่บอกว่าทำหน้าดีๆหน่อยแล้วคุณก็ปั้นหน้าซึ่งคุณก็สามารถปั้นได้ระดับหนึ่งถึงแม้จริงๆคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นก็ตามเรามาดูเรื่องของสีหน้าครับข้อนี้คือทุกคนรู้ดีว่าอารมณ์จะเกิดขึ้นในจิตใจของคนแล้วมันจะแสดงผ่านบุคลิกและสีหน้าคือใบหน้าของเรามีกล้ามเนื้อเยอะมากครับแล้วต้องดูอย่างไรข้อแรกหากคุณคุยกับใครก็ตามแล้วเขาหลบตาพร้อมกับเบือนหน้าหนีมันอาจจะมีความหมายว่าเขากำลังหมดความอดทนกับคุณครับเขาอาจกำลังรำคาญหรือไม่พอใจในเรื่องที่คุณพูดฉะนั้นการหลบตาแล้วการหันหน้าไปทางอื่นผมว่ามันเป็นภาษาสากลเลยข้อที่2เขายิ้มและยกคางขึ้นเล็กน้อยถ้าแบบนั้นอาจมีความหมายว่าเขากำลังผ่อนคลายและเริ่มสนใจในเรื่องที่คุณพูดโดยเฉพาะถ้าเขายิ้มและมองหน้าคนบ่อยๆแสดงว่าเขาสนใจเรื่องของคุณอย่างมากแต่อย่าลืมนะครับอันนี้มันสามารถตั้งใจทำได้ส่วนสีหน้าอื่นๆครับผมเชื่อว่าจริงๆคุณผู้ฟังก็พอจะเดาได้ถ้าเขายิ้มเขาอาจจะอารมณ์ดีถ้าเขาคิ้วขมวดเขาอาจกำลังไม่พอใจถ้าเขาจับตาตัวเองแล้วก็ทำหน้าเครียดผมเชื่อว่าทุกท่านเดาได้ว่าเขากำลังวิตกกังวลกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องของตาครับแต่เขาจะแนะนำแบบนี้ก่อนเคล็ดลับการอ่านคนจากสีหน้าข้อที่1การสังเกตกล้ามเนื้อบนใบหน้าเช่นมุมปากหางตาหัวคิ้วปีกจมูกสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณเข้าใจเขาได้ง่ายขึ้นแต่ที่สำคัญยังไงดวงตาก็จะเป็นสิ่งที่แสดงอารมณ์ได้ชัดเจนที่สุดเพราะดวงตาครับถ้าคุณตื่นเต้นหรือดีใจม่านตาจะขยายถ้าคุณเครียดมากๆม่านตาก็อาจจะหุบผมว่าม่านตาเป็นอะไรที่สังเกตได้ง่ายมากอย่างตอนนี้ถ้าคุณผู้ฟังดูวิดีโออยู่ถ้าคุณดูตาผมคุณอาจจะพอรู้สึกกับสิ่งที่ผมคิดอยู่ลึกๆภายในก็ได้ผมว่านี่คือความมหัศจรรย์ของความเป็นมนุษย์ครับ 2. เลือกการยืนหรือนั่งข้างๆเขาเพราะมันจะทำให้คุณเห็นความปกติของกล้ามเนื้อของเขาได้มากขึ้น 3. อาศัยการสังเกตการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายเขาประกอบด้วยอย่าดูแค่สีหน้าอย่างเดียว 4. สายตาของคุณอย่าหลุดไปที่อื่นที่ไม่ใช่คนที่คุณกำลังสนทนาอยู่เพราะคุณอาจกำลังพลาดช่วงเวลาที่เขาแสดงสีหน้าก็ได้โฟกัสและจดจ่อกับอีกฝ่ายนั่นเองส่วนเรื่องสายตานะครับถ้าเขากรอกตาไปมาสายตาลอกแรกเขาอาจกำลังวิตกกังวลอยู่ก็ได้ถ้าเขาจ้องตาคุณอันนี้อาจจะมองได้หลายแบบถ้าจ้องตาคุณแล้วไม่มองไปทางอื่นเลยคุณจะรู้สึกประหม่าเขาอาจกำลังเขาเรียกว่ากดดันคุณอยู่ก็ได้แต่ถ้าเขาจ้องตาประมาณ60%แล้วก็มองไปทางอื่นบ้างเขาอาจจะเป็นคนที่มีความจริงใจกับคุณจริงๆเรื่องของสายตาผมแทบจะไม่ต้องพูดเลยครับเพราะเรารู้สึกกันได้ผ่านสายตาอยู่แล้วทีนี้ผมได้ปูพื้นฐานเรื่องของการอ่านภาษากายคนไปแล้วท่าเดินท่านั่งความรู้สึกของอีกฝ่ายการแสดงกิริยาท่าทางผ่านสีหน้าต่อไปจะเป็นเฟสที่2ครับ how to win people's mind แล้วถ้าเราต้องเอาความรู้เหล่านี้ไปพิชิตใจคนล่ะถ้าเราต้องเอาความรู้เหล่านี้ไปปฏิสัมพันธ์กับคนในชีวิตจริงๆล่ะเราต้องรู้อะไรบ้างและมีเคล็ดลับอะไรบ้างจริงๆหนังสือเล่มนี้ก็ได้บอกเอาไว้ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังเริ่มมาตั้งแต่ข้อที่1เลยข้อที่1 create first impression ครับคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะรู้จักคำว่า first impression กันดีคือคนที่มีความสามารถในการสร้าง first impression นะครับได้เปรียบมากจริงๆคำถามก็คือแล้วเจ้า first impression สร้างอย่างไรเพราะถ้าคนที่ถนัดเรื่องนี้อยู่แล้วเขาก็จะทำได้ดีเลยแต่ถ้าคนที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้โดยเฉพาะ introvert นะครับผมเองครับจริงๆมันจะสร้างได้ยากมากฉะนั้นผมจะเอาคู่มือในหนังสือเล่มนี้แหละครับมาให้คุณผู้ฟังสร้าง first impression และอย่าลืมนะครับถ้าคุณรู้จักสิ่งนี้คุณจะได้เปรียบในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนผมจะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการวางตัวเรื่องของการแต่งกายนะครับแต่สมมติเราไปปฏิสัมพันธ์กับเขาแล้วคุณกับเขาได้เริ่มสื่อสารกันแล้วสิ่งแรกที่ต้องจำครับเพราะหลายครั้งเรามักจะลืมจำชื่อของคนให้แม่นครับซึ่งคุณผู้ฟังครับมันสำคัญมากถ้าคุณ
ถามชื่อเขาแล้วเขาตอบชื่อคุณแล้วสักพักคุณจำชื่อเขาไม่ได้ first impression ที่คุณควรจะได้รับมาตั้งแต่แรกมันจะหายไปหมดเลยเพราะมันเป็นแบบนี้ครับเสียงที่เพราะที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคนคือชื่อของเขาชื่อครับฉะนั้นจำชื่อของคนให้แม่นยำครับหนังสือเล่มนี้ครับบอกว่าเวลาที่คุณไปสื่อสารกับใครนะครับเริ่มด้วยการถามชื่อก่อนสิ่งนี้ผมเอาไปใช้ครับเวลาผมไปเจอคนรู้จักหรือเจอใครมาทักในนอกสถานที่ผมจะเริ่มต้นด้วยการถามชื่อเขาก่อนและหลังจากนั้นทุกๆครั้งที่ผมจะพูดอะไรก็ตามผมจะลงท้ายด้วยชื่อของเขาเพราะมันทำให้ผมจำชื่อเขาได้ง่ายขึ้นและอีกฝ่ายจะรู้สึกได้ยินเสียงอันไพเราะครับเริ่มต้นอย่างนี้เลยครับอย่างแรกตั้งใจฟังครับเมื่อใครก็ตามเริ่มแนะนำตัวขอให้คุณตั้งใจฟังให้ดีแต่อย่าจ้องเหมือนเขาเป็นศัตรูนะครับเพราะเขาจะรู้สึกประหม่านั่นเองอย่างที่สองคือย้ำชื่อคนบ่อยๆมองหน้าเขาแล้วก็ย้ำชื่อในใจครับคุณไม่ได้มีโอกาสได้พูดและทุกๆครั้งที่คุณพูดก็ให้ใส่ชื่อเขาลงไปด้วยอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกต่อไปครับข้อที่2 use your eyes wisely การใช้สายตาครับคือต้องยอมรับว่าการจ้องตากันเวลาสื่อสารมันเป็นภาษาที่เป็นสากลมากพอที่จะประมาณได้ว่าหากผมคุยกับใครก็ตามแล้วสายตาเขาไม่จ้องผมเลยผมอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้โดยเฉพาะกับคนที่เพิ่งเคยรู้จักแต่อีกคนนึงเวลาพูดคุยกันจ้องตาเขม็งแล้วไม่มองไปทางอื่นเลยผมก็อาจจะรู้สึกประหม่าแล้วก็กลัวเขาก็ได้คำถามก็คือแล้วเจ้าการจ้องตาที่เหมาะสมเป็นแบบไหนผมว่านี่เป็นศิลปะชั้นสูงครับและจำเป็นมากด้วยหนังสือเล่มนี้ก็ได้บอกครับในเรื่องของการมองนะครับอย่างแรกคือคุณต้องรู้ก่อนว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจการที่คุณเอาอะไรมาปิดตาใส่แว่นดำแล้วพูดคุยกับคนอำนาจในการสร้าง first impression หรือความประทับใจมันจะถูกลดไปเยอะมากฉะนั้นข้อแรกครับแว่นสายตาใส่ได้แต่แว่นดำอย่าใส่ครับถ้าคุณต้องการคุยกับใครผมชอบส่วนนี้ที่เขาสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาแถมให้นะครับเขาบอกว่าผู้หญิงจะชอบมองแล้วก็หลบสายตาเร็วๆถ้าเขารู้สึกว่าคุณกำลังมองเขาอยู่อันนี้เป็นธรรมชาติของผู้หญิงแต่ผมว่าที่น่าสนใจคือของผู้ชายครับผู้ชายไม่ชอบถูกการจ้องโดยเฉพาะจากผู้ชายด้วยกันเพราะหลังจากนั้นมันอาจจะมีเรื่องก็ได้ครับคือคุณผู้ฟังครับในโลกของผู้ชายนะครับเวลาถ้าผู้ชายคนหนึ่งไปเดินนอกสถานที่แล้วโดนคนไม่รู้จักจ้องนานๆเข้ามันจะมีความหมายว่าอีกฝ่ายกำลังท้าทายอยู่ก็ได้มันจะเหมือนสุนัขเลยครับสุนัขบางตัวนะครับเวลาคุณไปจ้องมันมากๆมันจะไล่กัดคุณคือจริงๆผู้ชายก็จะรู้สึกแบบนั้นผู้ชายจะไม่ชอบการถูกจ้องจากผู้ชายด้วยกันถึง 80% สำหรับผู้ชายนะครับการที่ผู้ชายคนหนึ่งถูกผู้ชายด้วยกันจ้องมองมันจะเกิดความอึดอัดแล้วมันจะกลายเป็นโทสะได้แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นถูกจ้องจากผู้หญิงอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเขาอาจจะจ้องกลับก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องของเสน่ห์แล้วก็แรงขับทางเพศนั่นเองแต่ตรงนี้แหละครับน่าสนใจสมมุติคุณไปติดสัมพันธ์กับคนธรรมดาต้องมองอย่างไรเขาบอกว่ามันจะมีอยู่3องค์ประกอบที่ทำให้คุณใช้สายตาสำเร็จข้อที่1สิ่งที่ควรมองครับเขาบอกว่าในการพูดคุยพบปะในเชิงธุรกิจและไม่ได้สร้างความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งขนาดนั้นตาของเราควรจับจ้องอยู่ที่เส้นสามเหลี่ยมบนใบหน้าก็คือเส้นที่ลากผ่านปลายจมูกและก็มุมตาทั้งสองข้างเขาบอกว่านี่คือสามเหลี่ยมธุรกิจครับพยายามมองให้อยู่ในกรอบตรงนี้หรือถ้าคุณจะมองอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับตรงกลางสารภาพนะครับเวลาผมพูดคุยกับคนผมจะไม่ได้จ้องตาเขาตรงๆผมจะจ้องตรงนี้ครับหรือไม่ก็ตรงนี้เหตุผลจริงๆเป็นเพราะการจ้องตาคนนานมันใช้พลังงานครับถ้าคุณผู้ฟังสังเกตดีๆมองตามากๆเริ่มอึดอัดเริ่มเหนื่อยเหมือนถูกพลังงานถูกใช้ไปกับอะไรก็ไม่รู้แต่ลองเปลี่ยนมามองตรงนี้ครับและคุณจะจ้องตาคนได้สบายมากขึ้นกับอย่างที่2ครับระยะเวลาในการจ้องครับเขาบอกว่าในการประสานสายตานะครับควรอยู่ประมาณ 60-70% ของเวลาทั้งหมดเพราะจ้องนานเกินไปก็ไม่ดีจ้องน้อยเกินไปก็ดูเป็นคนไม่มั่นใจโดยเฉพาะการประจันหน้าธุรกิจในการคุยกันอย่างน้อยนะครับ 60-70% ครับและอันนี้เป็นศิลปะการจ้องตานะครับเวลาผมจ้องตาของผมอาจจะแลบไปที่อื่นบ้างแต่ผมจะไม่มองต่ำผมจะมองไปข้างๆเพราะถ้าผมมองต่ำมันอาจจะแสดงถึงความไม่มั่นใจออกมาได้คือต้องยอมรับว่าในการพูดคุยทางธุรกิจชั้นเชิงมันเยอะครับมันจะมีเชิงหลายอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์แม้แต่การจ้องตาก็บ่งบอกอะไรได้เยอะแต่ถ้าส่วนที่สำคัญที่สุดผมจะย้ำแค่นี้ครับการจ้องมองที่มากเกินไปอาจกลายเป็นการไม่เคารพเป็นการข่มขู่หรือการดูถูกก็ได้โดยเฉพาะในวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆสำหรับ
การคุยกับผู้ใหญ่บางคนคุณก็ควรจ้องตาเขาเพียงแค่30หรือ 40%กับบางวัฒนธรรมการไปจ้องตาเขานานมากเกินไปคุณอาจจะหัวขาดก็ได้คือมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับแต่ต้องยอมรับว่า 60-70% เป็นเลขที่เหมาะสมที่สุดทีนี้ส่วนที่3ครับ your appearance is key แต่งกายดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับเรื่องของการแต่งกายคือต้องยอมรับแบบนี้ก่อนครับมนุษย์ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนยังไงเราก็ตัดสินคนด้วยรูปลักษณ์ภายนอกก่อนครับก่อนถ้าคุณแต่งตัวดีในที่ที่เหมาะสมและถูกไทมิ่งคุณก็จะถูกมองว่าคุณเป็นคนที่มีกาลเทศะให้เกียรติและเคารพสถานที่และเมื่อคุณให้เกียรติสถานที่ก็จะให้เกียรติคุณและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานสำคัญถ้าคุณแต่งกายไปดีคนก็จะเคารพคุณครับนี่คือเป็นกฎสากลครับถ้าเป็นผู้ชายผมก็จะแนะนำว่าอย่างน้อยมีสูตรไว้สักชุดหนึ่งเวลาไปงานที่สำคัญและต้องเป็นสูตรที่พอดีตัวส่วนเรื่องของการไปเที่ยวผมเชื่อว่าใน YouTube มีแนะนำเยอะดีกว่าผมแน่นอนส่วนสำหรับผู้หญิงผมเชื่อว่าผู้หญิงหลายท่านแต่งตัวกันเก่งเพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงต้องแต่งตัวอย่างไรในแต่ละสถานที่แต่เน้นในเรื่องของการถูกกาลเทศะถูกสถานที่ถูกเวลาจริงๆเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับสำคัญมากครับเมื่อคุณให้เกียรติสถานที่และผู้คนและสถานที่ก็จะให้เกียรติคุณกลับมานั่นเองข้อที่4ครับ say hi be first to say hi ครับจงทักทายก่อนเสมอการเป็นคนที่เข้าหาคนอื่นก่อนการเอ่ยปากทักทายก่อนจะทำให้คุณเป็นคนดูมีเสน่ห์ครับซึ่งผมเข้าใจว่าบางช่วงเวลามันก็อาจจะดูอึดอัดที่เราจะต้องเป็นฝ่ายทักคนก่อนตลอดแต่สิ่งเหล่านี้ฝึกกันได้ครับเมื่อคุณทำบ่อยๆเดี๋ยวคุณจะชินคือในบริษัทของผมนะครับน้องวินเขาจะเป็นคนที่เฟรนลี่มากเวลาเขาไปเจอคนเขาจะเป็นผู้เริ่มต้นทักทายก่อนแล้วมันเข้ากับคาแรคเตอร์ของเขาพอเขาทักทายคนอื่นก่อนเขาดูเป็นคนที่เข้าหาคนง่ายแล้วผู้คนก็จะรู้สึกว่าคุยกับคนนี้แล้วสบายใจดีมันทำให้ผมเห็นถึงความมหัศจรรย์ของการเป็นคนทักทายผู้อื่นก่อนข้อที่5 let people talk about them ให้คนได้พูดเรื่องของเขาเป็นหลักและเมื่อคนได้พูดเรื่องของตัวเองเขาจะชอบคุณโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยบางทีนะครับต้องยอมรับว่าทุกๆครั้งเวลาที่เราพูดเรื่องของตัวเองเวลาที่เราเล่าเรื่องของตัวเองเราจะรู้สึกดีครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆและประเด็นที่สำคัญก็คือถ้าคุณเป็นคนรับฟังคนอื่นเป็นและรู้วิธีตั้งคำถามให้อีกฝ่ายได้คิดถึงเรื่องของตัวเองหรือได้ตอบคำถามที่เขาอยากตอบเขาจะรู้สึกประทับใจมากเวลาที่เขาได้พูดคุยกับคุณผมว่านี่เป็นหลักการสร้าง first impression ที่สำคัญมากเวลาไปมีปฏิสัมพันธ์กับใครครับโดยเฉพาะกับคนที่มีความสำคัญในชีวิตของคุณพยายามลองขอคำแนะนำจากเขาหรือถ้าคุณเป็นคุณผู้ฟังอยากจะไปคุยกับหัวหน้าลองพูดแบบนี้ครับหัวหน้ามาอยู่ในจุดนี้ได้หัวหน้ามีปรัชญาความสำเร็จอย่างไรบ้างผมอยากเรียนรู้จากหัวหน้ามากเลยเพียงเท่านี้ครับผมแทบจะปิดเกมได้เลยก็ได้เป็นการให้เขาได้พูดคุยเล่าเรื่องที่มาที่ไปของตัวเองฉะนั้นครับให้คนได้พูดเรื่องของเขาและเขาจะชอบคุณต่อจากนั้นอันนี้เป็นกฎสากลนี่ก็เป็นทั้ง5บทเรียนนะครับ how to win people's mind วิธีชนะใจคนจากบทเรียนในเฟสที่1ที่ผมได้เล่าเอาไว้และเช่นเคยครับทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งจากหนังสือฉลาดทันคนในทุกสถานการณ์หากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือไปเรียนรู้ได้ผ่าน The Library Shop ครับจริงๆมีหนังสือเรื่องจิตวิทยาเยอะมากและพวกเราก็ได้คัดเลือกมาให้กับทุกท่านแล้วและในวันนี้ครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library เลยและผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับอย่าลืมซื้อบัตรงานอีเวนต์วันที่24 มีนานะครับแล้วไว้เราเจอกันครับสวัสดีครับ